อนที่ 6 ของการผลิตเรือเจิ้งเหอซึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมขั้นตอนการทำสีกงเรือลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆมาให้ชมกันถัดไปมาติดตามชมขั้นตอนการขึ้นโครงสร้างเรือเจิ้งเหอกันต่อเลยนะครับมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปานนีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องชเวงชิปโมเดลเพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ